สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องฟ้าทานตะวันทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34นำแสดงโดยพอสรันเอียงสิทธาและมะปางอาริสาตะวันนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่เป็นหนุ่มโปรไฟล์ดีกรีนักเรียนนอกและยังเป็นที่หมายตาของสาวๆในแวดวงสังคมไฮโซลูกชายคนเดียวของถากูลนักธุรกิจรุ่นใหญ่เจ้าของถากูลกรุ๊ปบริษัทเงินทุนยักษ์ใหญ่และอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศขึ้นอันดับเศรษฐีระดับต้นๆผู้ที่มีทั้งชื่อเสียงและอำนาจเป็นที่นับหน้าถือตาของคนในสังคมตะวันต้องกลับมาจากต่างประเทศทันทีหลังเรียนจบเพื่อกลับมารับหน้าที่ประธานบริษัทตามคำสั่งของถากูลตะวันกลับมาเมืองไทยพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะตามหาคนสำคัญในชีวิตของเขาที่ไม่ได้เจอกันมานานนับ10 ปีนั่นก็คือเวหาเพื่อนรักที่โตมาด้วยกันแต่ต่างสถานะกันอย่างสิ้นเชิงเวหาเป็นลูกของดวงใจด้วยความลำบากจากการเสียพ่อไปตั้งแต่เกิดดวงใจจึงกัดฟันเลี้ยงเวหามาอย่างยากลำบากจนกระทั่งงานสุดท้ายที่เธอได้ทำคือเป็นพนักงานทำความสะอาดให้กับบริษัทใหญ่อย่างถากูลกรุ๊ปซึ่งการมาทำงานที่นี่ทำให้ดวงใจได้พบกับราตรีภรรยาของถากูลผู้เป็นประธานบริษัทราตรีชื่นชมดวงใจที่ช่วยชีวิตเธอไว้จากเหตุการณ์ไฟไหม้ห้องเอกสารและเมื่อเธอเห็นว่าดวงใจมีลูกวัยเดียวกันกับตะวันลูกของเธอราตรีจึงให้ตะวันและเวหาเล่นด้วยกันจนกระทั่งทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนสนิทกันมาตลอดถากูลแสดงออกชัดเจนว่าไม่ชอบตะวันเลยและไม่อยากให้ตะวันใกล้ชิดกับเวหาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถากูลถึงได้รังเกียจเขานักส่วนดวงใจได้แต่ก้มหน้ายอมรับและบอกกับเวหาว่าให้อดทนและกำชับให้คอยดูแลตะวันให้ดีเวหาและตะวันทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันจนกระทั่งวันหนึ่งก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นที่บ้านของถากูลเมื่อเวหากลับมาบ้านและเห็นดวงใจตกบันไดลงมาพร้อมกับราตรีถากูลรีบนำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันดวงใจเสียชีวิตราตรีโกรธมากบอกว่าดวงใจพยายามขโมยสร้อยเพชรของเธอพอจับได้ก็เลยเกิดการทะเลาะกันทำให้เกิดอุบัติเหตุแต่เวหาไม่เชื่อและโกรธที่ราตรีกล่าวหาแม่ของตนถากูลปิดปากเงียบไม่แสดงความเห็นในเรื่องนี้และยอมให้ราตรีจัดการทุกอย่างเวหาจึงหนีออกจากบ้านและไม่เคยติดต่อตะวันอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้นราตรีแสดงท่าทีเสียใจมากต่อหน้าถากูลที่มองคนอย่างดวงใจผิดไปคิดว่าเป็นคนดีแต่แท้จริงแล้วเรื่องทั้งหมดเป็นแผนของราตรีพอราตรีไปรู้ความจริงจากคันชิตคนเก่าคนแก่คนสนิทของถากูลแต่คันชิตแอบหลงรักราตรีและยอมทำงานทุกอย่างให้ราตรีคันชิตบอกกับราตรีว่าความจริงแล้วถากูลเคยแอบหลงรักดวงใจมาก่อนตอนสมัยหนุ่มๆก่อนจะแต่งงานกับราตรีแต่ดวงใจไม่ได้รักถากูลกลับไปหลงรักอาทิตย์เพื่อนสนิทของถากูลถากูลโกรธมากที่ราตรีไม่เลือกเขาและพยายามทำลายธุรกิจของอาทิตย์จนล้มละลายอาทิตย์ฆ่าตัวตายก่อนที่เวหาจะคลอดออกมาและที่สำคัญลูกในท้องของดวงใจไม่ใช่ลูกของอาทิตย์แต่เป็นลูกของถากูลเมื่อราตรีรู้ความลับนี้ของถากูลจึงคิดกำจัดดวงใจและเวหาก่อนที่ถากูลจะรู้ความจริงเพราะกลัวว่าความจริงเรื่องเวหาจะทำให้ตะวันไม่ได้มรดกทั้งหมดเพียงคนเดียวราตรีสั่งให้คันชิตออกตามหาตัวเวหาด้วยเช่นกันเพราะคิดจะกำจัดให้สิ้นซากนอกจากตะวันที่ตามหาตัวเวหาแล้วยังมีนิทานสถาปนิกสาวเจ้าของบริษัทออกแบบและตกแต่งเล็กๆของตัวเองนิทานรู้จักตะวันและเวหาทั้ง3คนสนิทสนมกันมากมีอะไรก็มาจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนิทานเป็นลูกของธีระที่เคยทำงานรับตกแต่งและดูแลสวนที่บ้านของถากูลมาตลอด
นิทานมักจะตามธีระไปทำงานที่บ้านของถากูลหลังจากที่นิทานได้เจอกับตะวันและเวหาทั้งสามก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจนกระทั่งตะวันถูกส่งตัวไปเรียนต่อเมืองนอกและเวหาหนีออกจากบ้านตั้งแต่วันที่ดวงใจตายจากไปนิทานก็ยังไม่เคยหยุดตามหาเวหาเลยเพราะนิทานสงสารเวหาและที่สำคัญนิทานแอบชอบเวหามานานแล้วตะวันกลับมาจากต่างประเทศก็มาพบกับนิทานดีใจมากที่เพื่อนรักกลับมาและพบว่าตะวันโตขึ้นมากดูเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงต่างจากตะวันที่เคยวิ่งเล่นกันเมื่อก่อนแต่ตะวันก็ยังดูเป็นคนจิตใจดีเหมือนเดิมนิทานบอกกับตะวันว่ายังตามหาตัวเวหาไม่เจอตะวันได้ฟังก็รู้สึกทั้งดีใจและเสียใจตะวันรู้ดีว่านิทานมีใจให้กับเวหาแต่ตะวันก็ห้ามหัวใจของตัวเองไม่ให้รักนิทานไม่ได้เช่นกันและจนวันนี้เขาก็ยังรักนิทานไม่เปลี่ยนแปลงแต่ถากูลได้วางแผนชีวิตให้กับตะวันโดยการรับปากกับดำรงที่เป็นทั้งเพื่อนและเป็นคนที่คอยช่วยเป็นแบ็คให้กับถากูลอย่างลับๆพอดำรงมีเส้นสายกับรัฐมนตรีและคนในแวดวงการเมืองค่อนข้างมากและมักจะคอยผลักดันโปรเจกต์สำคัญของถากูลกรุ๊ปถากูลตกลงกับดำรงว่าจะให้ตะวันแต่งงานกับพลอยน้ำเพชรลูกสาวคนเดียวของดำรงแค่รอเวลาให้ตะวันกลับมาจากเมืองนอกเท่านั้นแต่ตะวันไม่ชอบพลอยน้ำเพชรเลยผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในใจของเขาคือนิทานเท่านั้นทำให้ถากูลไม่พอใจและไม่ชอบหน้านิทานสักเท่าไหร่ส่วนเวหาหลังจากออกจากบ้านของถากูลมาก็ได้สมัครเป็นนักมวยเพื่อชกมวยหาเลี้ยงตัวเองความที่เวหาเป็นคนเก่งเรื่องชกต่อยและการต่อสู้เวหาจึงได้เป็นตัวเกรงของค่ายและชกชนะมาแล้วหลายครั้งจนกระทั่งถมยาน้องชายของดวงใจหน้าแท้ๆของเขาที่ทั้งขี้เหล้าและเล่นการพนันได้ไปสร้างหนี้นอกระบบเอาไว้เป็นเงิน 200,000 บาทมาขอให้เวหาช่วยด้วยการยอมล้มมวยเพื่อให้ได้เงิน 200,000 บาทไปใช้หนี้เวหาไม่อยากทำแต่ถมยาถึงกับลงไปกราบขอร้องไม่อย่างนั้นเขาต้องโดนเจ้าหนี้ฆ่าตายเวหาจึงยอมรับปากในช่วงเวลาของการช่วยกันตามหาเวหาทำให้ตะวันกับนิทานสนิทสนมกันมากขึ้นตะวันคอยช่วยเหลือดูแลนิทานทุกอย่างเมื่อทีราพ่อของนิทานป่วยทำให้นิทานต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินมารักษาพ่อตะวันก็ยื่นมือเข้าไปช่วยโดยขอเซ็นสัญญากับบริษัทออกแบบของนิทานให้มาทำงานในโครงการของถากูลกรุ๊ปด้วยเมื่อพลอยน้ำเพชรรู้เรื่องก็ไปอาละวาดที่บริษัทของนิทานหาว่านิทานต้องการจะจับตะวันเพราะเห็นว่าตะวันมีเงินตะวันมาเห็นพอดีจึงเข้าไปต่อว่าพลอยน้ำเพชรและบอกว่าอย่ามายุ่งกับนิทานอีกพลอยน้ำเพชรโกรธมากกลับไปฟ้องดำรงเรื่องถึงหูถากูลจึงเรียกตะวันไปต่อว่าตะวันบอกว่าถ้าถากูลไม่ยอมให้นิทานมาทำงานเขาจะลาออกด้วยเช่นกันถากูลจำใจต้องยอมแต่ก็คิดว่าจะต้องรีบจัดการเรื่องงานแต่งงานของตะวันกับพลอยน้ำเพชรความใกล้ชิดและความช่วยเหลือทุกอย่างของตะวันเริ่มทำนิทานหวั่นไหวและเห็นในความดีของตะวันจนกระทั่งถึงวันที่ตะวันบอกรักนิทานและนิทานเองก็เริ่มใจอ่อนจึงตัดสินใจที่จะเปิดใจคบกับตะวันถึงแม้ลึกๆในใจของนิทานจะยังคงคิดถึงเวหาอยู่ตะวันบริหารบริษัทได้เป็นอย่างดีทำให้บริษัทประสบความสำเร็จโดยมีถากูลคอยเป็นกุนซือคอยสอนงานให้ราตรีเองก็รู้สึกว่าน้ำในอกได้ถูกเอาออกไปแล้วและคิดว่าคงไม่มีอะไรมาขัดขวางความสำเร็จของตะวันได้อีกแล้วจึงกำชับคันชิตให้เก็บความลับเรื่องเวหาเป็นลูกของถากูลให้สนิทแต่ในช่วงหลังๆถากูลกรุ๊ปเริ่มมีคู่แข่งคนสำคัญปรากฏตัวขึ้นอย่างลับๆโดยการเข้าชิงงานเมกะโปรเจกต์สำคัญไปจากถากูลกรุ๊ปหลายต่อหลายครั้งถากูลพยายามให้คนสืบแต่ก็รู้แค่เพียงว่าเป็นบริษัทของเศรษฐีนักลงทุนต่างชาติที่เพิ่งเข้ามาบุกเบิกธุรกิจในเมืองไทยได้ไม่นานแต่มีฐานเงินทุนที่หนามากถากูลโกรธมาก
ที่มีคนมาล้มความเป็นหนึ่งในธุรกิจและประกาศตัวเป็นศัตรูของเขาแบบนี้จึงพยายามสืบประวัติของบริษัทนี้แต่ก็น่าแปลกใจที่ประธานบริษัทดูจะเป็นบุคคลลึกลับสร้างความสงสัยให้กับถาคูณเป็นอย่างมากในงานวันเปิดตัวโครงการเมกะโปรเจกต์ตัวใหม่ของถากูลกรุ๊ปตะวันในฐานะประธานบริษัทและผู้รับผิดชอบโครงการนี้โดยตรงได้รับความสนใจจากสื่อและผู้เข้าชมเป็นอย่างมากเนื่องจากเขาเป็นลูกชายคนเดียวของถากูลเจ้าของบริษัทในเครือถากูลกรุ๊ปทั้งหมดและยังมีแม่เป็นราตรีซึ่งเป็นเซเลบริตี้ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในประเทศการเข้ามารับตำแหน่งประธานบริษัทจึงเป็นที่จับตามองถึงความสามารถของผู้บริหารรุ่น2ของถากูลกรุ๊ปว่าจะนำพาบริษัทไปในทิศทางใดอีกทั้งในวันนี้ถากูลวางแผนที่จะแจ้งข่าวดีเรื่องการแต่งงานของตะวันกับพลอยน้ำเพชรแต่ตะวันไม่ยอมและหักหน้าถากูลโดยการประกาศมั่นหมายกับนิทานผู้หญิงที่เขารักทั้งคู่จึงเป็นเป้าสายตาของสื่อและแวดวงเซเลบริตี้อีกด้วยราตรีคันชิตไปสืบว่าใครคือเจ้าของบริษัทคู่แข่งที่แท้จริงกันแน่จนกระทั่งวันมอบรางวัลให้กับนักธุรกิจหน้าใหม่ประจำปีของสมาคมการค้าที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทุกคนต้องแปลกใจเป็นอย่างมากเพราะคนที่ขึ้นรับรางวัลผู้บริหารดีเด่นก็คือเวหาตะวันและนิทานที่ไปร่วมงานด้วยตกใจมากที่ได้พบกับเวหาอีกครั้งแต่เวหาที่ได้เจอในวันนี้ต่างไปจากเวหาในอดีตอย่างสิ้นเชิงเวหามีแววตาแห่งความพยาบาทอาฆาตแค้นเวหาเผชิญหน้ากับถากูลโกรธมากและด่าเวหาว่าเป็นคนอกตัญญูไม่รู้จักคุณคนเลี้ยงเสียข้าวสุกแต่เวหากลับบอกถากูลว่าการที่เขาและแม่ต้องทนทำงานแลกกับเงินเดือนอันน้อยนิดถือเป็นการตอบแทนไปแล้วและตั้งแต่วันที่แม่ตายเวหาก็รอวันกลับมาเพื่อแก้แค้นแทนพ่อและแม่ของเขาเวหาบอกกับตะวันว่าให้ลืมเวหาคนเดิมไปเพราะเขากลับมาครั้งนี้เพื่อโค่นตะวันและถากูลโดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่1พ่อสรันรับบทเป็นเวหาเป็นคนที่มีความอดทนมุ่งมั่นเป็นนักต่อสู้ไม่ยอมแพ้ในโชคชะตารักเพื่อนยอมตายเพื่อเพื่อนได้แต่ถ้ารักใครแล้วจะทุ่มเททุกอย่างให้แต่ถ้ามีความแค้นก็ต้องชำระตาต่อตาฟันต่อฟันเป็นคนที่ดูภายนอกแข็งแกร่งแต่ภายในจิตใจก็เรียกหาความรักเช่นกันถึงแม้จะเป็นคนไม่อ่อนโยนแต่มีความจริงใจพร้อมจะเสียสละให้กับเพื่อนได้ทุกอย่างเป็นลูกผู้ชายตัวจริงรักในความถูกต้องและไม่คิดจะทำร้ายผู้อื่นด้วยวิธีสกปรกคนที่2เอียงสิทธารับบทเป็นตะวันเป็นคนจิตใจอ่อนโยนรักสันติไม่นิยมความรุนแรงรักเพื่อนรักครอบครัวเป็นคนโรแมนติกแต่มักจะเก็บความรู้สึกของตัวเองมากกว่าที่จะพูดออกไปเติบโตมาอย่างสบายอยู่บนกองเงินกองทองแต่ไม่เคยดูถูกคนที่ด้อยกว่ามีครบทั้งเงินทองและครอบครัวแต่กลับรู้สึกขาดหายต้องการความรักความอบอุ่นจากพ่อแต่สิ่งที่ได้คือการคาดหวังและการออกคำสั่งต้องยอมเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อความต้องการของคนอื่นเสมอแม้แต่เรื่องความรักก็เช่นกันพร้อมที่จะสละความรักให้กับเพื่อนรักยอมที่จะเสียใจเพื่อเห็นเพื่อนรักมีความสุขคนที่3มะปางอาริสารับบทเป็นนิทานเป็นคนร่าเริงจิตใจดีมีความจริงใจคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นผู้หญิงเก่งที่ไม่ค่อยกลัวใครออกจะห้าวๆเพราะเติบโตมากับพ่อเลยสนิทกับผู้ชายมากกว่าและสนิทกับเวหาและตะวันมากจนกลายเป็นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างมิตรภาพของความเป็นเพื่อนเป็นคนที่ไม่โกหกความรู้สึกและหัวใจของตัวเองรักเพื่อนพร้อมที่ทำทุกอย่างเพื่อเพื่อนคนที่4แซมยุรนันท์รับบทเป็นถากูลเป็นคนบุคลิกดีหน้าตาดีมีบารมีและเป็นที่นับหน้าถือตาเป็นคนที่ภายนอกดูเป็นคนของสังคมแต่ภายในหน้ากากที่ฉาบไว้
ก็ยังมีความเป็นมนุษย์อยากมีอยากได้ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแม้กระทั่งทรยศหักหลังเพื่อนสนิทมีความทะเยอทะยานและมักใหญ่ไฟสูงชอบเอาชนะกล้าได้กล้าเสียชอบเป็นที่หนึ่งทำทุกอย่างเพื่อรักษาชื่อเสียงเงินทองชอบเอาชนะแม้แต่เรื่องความรักคนที่5แอนซีเรียมรับบทเป็นราตรีเป็นคนที่มาจากตระกูลที่ร่ำรวยแต่งงานกับถากูลเพื่อเกื้อหนุนทางธุรกิจแต่ราตรีรักถากูลมากแต่หลังแต่งงานกลับรู้สึกว่างเปล่าเพราะถากูลไม่เคยมองเห็นเธอในฐานะคนรักเลยเป็นผู้หญิงที่มีความเด็ดเดี่ยวไม่เกรงกลัวอะไรกล้าได้กล้าเสียและกล้าทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการคนที่6ซอนยาสลันพัฒน์รับบทเป็นพลอยน้ำเพชรเป็นลูกสาวของดำรงเจ้าของธุรกิจจิวเวลรี่ที่ร่ำรวยมากในเมืองไทยพลอยน้ำเพชรถูกเลี้ยงมาอย่างสุขสบายเป็นคนรักความสบายรสนิยมสูงและมักชอบดูถูกคนอื่นว่าด้อยกว่านิสัยเอาแต่ใจตัวเองอยากได้อะไรก็ต้องได้ไม่เห็นหัวคนอื่นคนที่7กบทรงสิทธิ์รับบทเป็นดำรงเจ้าของธุรกิจจิวเวลรี่เจ้าของบ่อพลอยและที่ดินมากมายดำรงมีแบ็คดีและสนิทสนมกับคนในแวดวงการเมืองกินนอกกินในจึงสามารถช่วยเหลือถากูลได้ดำรงมีนิสัยฉลาดแกมโกงเจ้าเล่ห์เห็นเงินสำคัญกว่ามิตรภาพและทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการคนที่8วิลลี่แม็กอินทอสรับบทเป็นชานนท์เป็นน้องชายของอาทิตย์กลับมาเมืองไทยเพื่อแก้แค้นแทนพี่ชายที่ต้องตายไปเพราะการหักหลังของเพื่อนรักเป็นคนแค้นฝังใจมุ่งมั่นฉลาดเจ้าเล่ห์ชอบวางแผนใจเย็นรอโอกาสเพื่อการล้างแค้นอยากแก้แค้นจนมองข้ามความถูกผิดจึงใช้เวหาเป็นเครื่องมือชานนท์เป็นคู่แข่งคนสำคัญของถากูลสิ่งเดียวที่ต้องการคือการเห็นความพังพินาศของถากูลและคนที่9หนุ่มคงกระพันรับบทเป็นคันชิตเป็นคนหน้าตาดีเจ้าเล่ห์แยบยลเป็นคนสนิทของถากูลแอบรักราตรีภรรยาของถากูลจนลักลอบได้เสียกันเป็นคนกุมความลับของถากูลไว้ทุกอย่างคันชิตคิดจะแย่งทุกอย่างจากถากูลเพื่อตะวันต้องอดทนเก็บความลับมองเห็นลูกเติบโตในฐานะลูกคนอื่นติดตามชมความเข้มข้นของละครเรื่องฟ้าทานตะวันได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 21:30 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34ออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ 24 กันยายนค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe แล้วก็ติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย